โอเคครับนี่เป็นการเปิดคลิปโอเคแค่นี้แหละอยู่ในเกมอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกซึ่งมันข้ามไม่สุดมันเราจะติดอยู่ที่ด่านนี้มันนานด่านที่30โคตรยากมันจะมาเราจะเริ่มนี้เพราะฉะนั้นก็คือที่หยดตรงกลางกระเป๋ามาว่ะที่ร้อยเลยซึ่งนั้นก็เป็นเนี้คนนี้ของคุณน้ำตั้งเลยเนี่ยอ๋อมาผิดอัน
พวกไกโลดีกว่าพี่อันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญตอนนี้ดูดีกว่าผมว่าไอ้ตัวที่จะไม่ตายเลยว้าวเนี่ยตัวโกงเจ็บท้องแย่แล้วพูดตรงไม่ได้มาเนี่ยกดกันหรอปิดเสียงไหมทุกคนเอาไหมเป็นเสียงโคตรเบาเลยมันเป็นวัดโอ้โอ้แสบกระหูทุกคนได้ยินเสียงนี้ปะขอละได้ยินดีโอเคพอเสร็จแล้วใช่ไหมไปสักพักให้มันแน่ใจฉันกดกระบาดโอเคได้เงินมาละอีก600มันมี2,000เรามีจุดนี้เราทำนี่ตะกี้นะที่จะหลบมันหรอที่เราทำไม่ได้โอเคคุณมาหาไปไหนตายหมดแล้วหวังหมูหรือมีช้างเร็ว3ช้างตายหมดแล้วเหรอช้างฝั่งนี้ก็ตายหมดน่าจะทับเก่งว่ะเทพจังเลยเขาเก่งเลยว่าทับหนาเกินไปเปล่าทับหนักเกินไปเปล่าคิดไม่ออกเลยเปิดค่อยตอบกันได้ไหมมี3,000กดดูโฆษณาไม่ได้แล้วต้องเปิดตัวโปะแล้วมั้งเนี่ยเราควรไล่เอาขัดตะเภาก่อน
ขัดตะเภาขัดตะเภา ขัดกะเพรา2 อัน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ทำไมขัดกะเพรามันดูใหญ่กว่าของเราวะ มันใกล้เกินไปไม่ดีนะเราเห็นไม่ไหลมา คุณธนวนธนวน ไปหัวร้อน โอเคมาแบบนี้ใช่ไหมจะทับตีมีแค่ไปครึ่งอ่ะเออเออเออโอเคตัวเนี้ยตัวปวดไปเด็ดเยอะพออยู่ในทีละไฟเราจะมีดังเลยอุ้ย แล้วก็ติดก็พอ ก็ไม่เต็มทำไมวะจัดติดเออจะไหวไหมเนี่ยฝั่งมันเยอะกว่าฝั่งเรา200 ล้านเนี่ยนั่นแหละดูดิฝั่งเราล่วงมาแล้ว แค่โอเคจบแล้วโอเคกดเลยเนี้ยก็บ๊ายบายนะฮะออกมาดิแค่นี้